คู่รักที่ต้องการไปเที่ยวพักผ่อนและได้เข้าพักในโรงแรมหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่แต่พอไปถึงโรงแรมห้องที่พวกเขาได้นอนกลับเป็นห้องที่อยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีและห้องนี้เองที่ทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนนอนไม่ได้กับเรื่องที่มีชื่อว่า308ห้องผีตายโหงนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณกิ๊กเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงต้นปี2560ตอนนั้นคุณกิ๊กคบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าโบและเป็นช่วงปีใหม่พอดีด้วยความที่ทั้งสองคนต่างก็ทำงานหนักมากันทั้งปีเลยคุยกันว่าช่วงปีใหม่จะหาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดเชียงใหม่สักหน่อยแต่ด้วยความที่ช่วงนั้นเป็นช่วงเขาดาวน์และคนก็จองโรงแรมค่อนข้างเยอะคุณกิ๊กเองก็โทรไปเช็คหลายโรงแรมแต่โรงแรมส่วนใหญ่ก็เต็มหมดเลยคุยกับโบไปว่าจะเลื่อนวันเที่ยวจากปีใหม่เป็นวันที่3 4 5แทนพอหลังจากเขาดาวน์คนน่าจะเริ่มน้อยลงพอสรุปกันได้โบเลยโทรหาเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าบุ๋มซึ่งบุ๋มทำงานเกี่ยวกับรับจองห้องพักหรือโรงแรมต่างๆทั่วประเทศโบได้บอกกับบุ๋มไปว่าให้ช่วยหาโรงแรมที่จังหวัดเชียงใหม่ให้หน่อยโรงแรมที่โบอยากได้ขอเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้กับถนนนิมมานใกล้ๆกับมหาลัยเชียงใหม่ที่มีตลาดเยอะๆและก็ขอห้องที่อยู่ชั้น3จะได้มองเห็นวิวสวยๆได้ด้วยจากนั้นบุ๋มก็เริ่มทำการเช็คโรงแรมจนได้ไปเจอกับโรงแรมหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์ของโบบุ๋มเลยบอกโบไปว่าโรงแรมนี้ค่อนข้างโอเคนะรีวิวก็ค่อนข้างดีเป็นโรงแรมประมาณ3ดาวราคาคืนละ 2,200 โบโอเคไหมซึ่งทั้งโบและคุณกิ๊กก็ได้ตอบตกลงและก็จองโรงแรมนั้นไปจนมาถึงวันที่ต้องเดินทางเข้าไปโรงแรมคุณกิ๊กขับรถตั้งแต่กรุงเทพจนไปถึงเชียงใหม่ก็ช่วงบ่ายแก่ๆคุณกิ๊กขับรถเข้าไปในโรงแรมก็เห็นว่าที่ลานจอดรถมีรถจอดอยู่เต็มไปหมดและเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างปกติแล้วโรงแรมอื่นๆก็มักจะตั้งศาลพระภูมิไว้ที่หน้าโรงแรมทางเข้าแต่โรงแรมนี้กลับตั้งศาลพระภูมิไว้ที่ด้านหลังโรงแรมจะมีลักษณะเป็นตัว L ตรงหัวมุมตัว L จะมีศาลพระภูมิตั้งอยู่ซึ่งคุณกิ๊กเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโรงแรมถึงเอาศาลมาตั้งไว้แบบนั้นแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณกิ๊กจอดรถแล้วก็เดินไปเช็คอินที่หน้าฟอนต์จากนั้นก็มีพนักงานเข้ามาต้อนรับพร้อมกับยื่นกุญแจห้องให้ห้องที่เขาได้คือห้อง308ก่อนจะมีเด็กถือกระเป๋ามาช่วยยกกระเป๋าของคุณกิ๊กแล้วก็เดินนำไปที่ลิฟต์พอลิฟต์ขึ้นไปถึงชั้น3คุณกิ๊กและโบก็เดินตรงตามทางไปจนถึงแยกรูปตัวทีที่สามารถเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาไปได้ซึ่งแต่ละฝั่งก็จะมีห้องเรียงตามตัวเลขระหว่างที่ทั้งสองคนเดินมาอยู่ตรงกลางที่เป็นทางแยกก็จะมีห้องหนึ่งอยู่ตรงหน้าพวกเขาห้องนี้จะอยู่ตรงกับทางเดินและก็ตรงกับทางสามแพร่งพอดีโบเลยพูดขึ้นมาว่ากิ๊กดูห้องนี้สิตรงกับทางสามแพร่งพอดีเลยถ้าโรงแรมเปิดห้องนี้ให้นักท่องเที่ยวพักคงจะหลอนน่าดูแต่คุณกิ๊กก็บอกว่าคงไม่น่าจะใช่มั้งถ้าให้พักห้องที่เป็นตรงทางสามแพร่งก็เกินไปน่าจะเป็นห้องเก็บของพวกแม่บ้านอะไรพวกนี้มากกว่าจากนั้นทั้งสองคนก็เลี้ยวซ้ายเพื่อหาห้องของตัวเองเขาเดินไปจนสุดทางเดินของห้องพยายามมองดูเลขห้องแต่ก็ไม่มีคิดว่าน่าจะอยู่อีกฝั่งเลยเดินกลับมาทางเดิมแต่ระหว่างที่เดินทางกลับมาจนถึงทางสามแพร่งอีกครั้งอยู่ๆโบก็หยุดอยู่ตรงหน้าห้องตรงกลางเธอมองขึ้นไปข้างบนแล้วก็หันมาถามคุณกิ๊กว่ากิ๊กขอดูกุญแจอีกทีหน่อยพอคุณกิ๊กเอากุญแจให้เธอดูเธอถึงกับอุทานมาว่าอ้าวกิ๊กห้อง308มันคือห้องนี้เลยเมื่อกี้ก็ไม่ได้มองคิดว่าเป็นห้องเก็บของไม่มีตัวเลขพอคุณกิ๊กหยิบกุญแจมาดูพร้อมกับมองไปที่เลขห้องปรากฏว่าเป็นห้องที่เขาจองไว้จริงๆคุณกิ๊กเลยบอกว่าทำยังไงดีห้องนี้มันตรงกับทางสามแพร่งเลยนะ
โบเลยตัดสินใจโทรไปหาบุ๋มเพื่อนของเธอพร้อมกับถามบุ๋มว่าทำไมถึงจองห้องนี้ให้บุ๋มก็เลยบอกไปว่าเธอได้จองห้องตรงตามที่โบอยากได้เลยนะเพราะโบเป็นคนขอชั้น3และโรงแรมนี้ถ้าเป็นชั้น3ก็จะเหลือแค่ห้องเดียวก่อนที่เธอจะถามโบไปอีกว่าห้องมันเป็นอะไรเหรอสภาพห้องไม่ดีตรงไหนหรือเปล่าโบเลยบอกว่าห้องที่เธอได้ตรงกับทางสามแพร่งพอดีพอบุ๋มได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับรีบขอโทษโบเธอเองก็ไม่รู้ว่าโรงแรมจะเปิดห้องแบบนี้ให้พักคุณโบก็รู้ว่าบุ๋มคงไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็เลยโอเคไหนๆก็จองมาแล้วไม่น่าจะมีอะไรหรอกพอไขห้องเข้าไปข้างในและกำลังจะหันไปหยิบกระเป๋าปรากฏว่าเด็กถือกระเป๋าหายไปแล้วซึ่งไม่รู้ว่าหายไปไหนก่อนหน้านี้ยังลากกระเป๋าตามพวกเขาอยู่เลยแต่ตอนนี้มีเพียงกระเป๋าอยู่ด้านหลังคุณกิ๊กพยายามไม่คิดอะไรคิดว่าคงจะมีลูกค้ามาเพิ่มแล้วเด็กคนนั้นก็คงต้องไปช่วยลักษณะภายในห้องนี้ค่อนข้างดูสะอาดห้องจะเป็นโทนสีขาวดูใหม่มากๆและภายในห้องก็ไม่มีกลิ่นอับหรืออะไรที่ดูแปลกๆเลยห้องก็จะมีกลิ่นหอมของห้องที่ดูใหม่คุณกิ๊กเลยพูดกับโบไปว่าห้องดูสวยดีนะขนาดห้องก็ใหญ่ด้วยคืนนี้คงจะหลับสบายแน่เลยหลังจากนั้นทั้ง2 คนก็ไปล้างหน้าแล้วก็ทำธุระส่วนตัวก่อนที่จะมานอนเล่นที่เตียงอยู่สักพักจนเวลาผ่านไปเกือบ6 โมงเย็นโบหันมาคุยกับคุณกิ๊กว่าเราออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกกันดีกว่าแล้วค่อยกลับมานอนพักดึกๆก็ได้ไหนๆก็มาแล้วอยากเที่ยวให้คุ้มพอทั้ง2 คนออกไปข้างนอกเวลาก็ผ่านไปจนเกือบจะถึงเที่ยงคืนทุกคนก็พากันเดินทางกลับมาที่โรงแรมและในคืนนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเจอเรื่องราวหลอนๆภายในโรงแรมหลังนี้คุณกิ๊กเล่าให้ฟังว่าจากที่เขาเปิดประตูห้องแล้วก็เปิดไฟห้องขึ้นมาเขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างกระเป๋าทำงานของเขาจากที่ตั้งอยู่หน้าตู้เสื้อผ้ากลับถูกเข็นมาไว้ที่ข้างเตียงซึ่งเขาจำได้ดีว่าเขาเป็นคนเอาไปวางไว้ที่หน้าตู้เสื้อผ้าจริงๆแต่เขาก็พยายามคิดในแง่ดีว่าก่อนหน้านี้เขาคงจะเผลอขยับแล้วก็ลืมไปเองคุณกิ๊กพยายามจะไม่คิดอะไรหลังจากนั้นเขาก็ไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัวจนเสร็จเพื่อเตรียมตัวจะเข้านอนตอนนี้ไฟในห้องถูกปิดทั้งหมดคุณกิ๊กเข้านอนไปได้ไม่ถึง5 นาทีเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆเป็นเสียงก้องดังอยู่ในห้องเบาๆเสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงที่กำลังร้องไห้แล้วพูดขึ้นมาว่าพี่อย่าทำหนูพี่อย่าทำหนูตอนนั้นโบก็ได้เอาแขนมาจิกที่แขนของคุณกิ๊กเขารู้แล้วว่าโบก็คงได้ยินเสียงเหมือนกันกับเขาหลังจากที่เสียงนั้นพูดจบก็มีเสียงปืนดังก้องในห้อง2 นัดคุณกิ๊กถึงกับสะดุ้งเขาพยายามจับมือโบให้แน่นแล้วก็ปลอบโบไปว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ทั้ง2 คนต่างก็รู้ดีว่าไม่ใช่เรื่องปกติแล้วจนเวลาผ่านไปได้สักพักอยู่ๆก็ได้ยินเสียงตู้เสื้อผ้าเปิดปิดเสียงดังอยู่ภายในห้องทั้งที่หน้าต่างในห้องก็ถูกปิดอยู่เป็นไปไม่ได้ที่ลมจะพัดเข้ามาโบเองก็เหมือนจะเริ่มกลัวมากๆเขาได้ยินเสียงเธอสะอื้นเหมือนเธอกำลังร้องไห้คุณกิ๊กเองก็เริ่มกลัวทั้งที่แอร์ก็ค่อนข้างเย็นแต่เหงื่อเขากลับไหลออกมาไม่หยุดเขาเริ่มทนไม่ไหวเพราะถ้ายังมีเสียงแบบนี้อยู่พวกเขาต้องนอนไม่หลับแน่ๆคุณกิ๊กเลยตัดสินใจลุกขึ้นแล้วก็ไปเปิดไฟในห้องหลังจากที่ห้องสว่างเสียงที่พวกเขาได้ยินก็หายไปแต่สิ่งที่ทำให้คุณกิ๊กต้องตกใจก็คือประตูตู้เสื้อผ้าถูกเปิดออกมาจริงๆตู้เสื้อผ้าจะเป็นตู้บานเปิดทั้ง2 ฝั่งและตอนนี้ก็ถูกเปิดออกมาทั้ง2 บานโบหันไปถามคุณกิ๊กว่าเอายังไงดีเป็นแบบนี้โบไม่ไหวนะตอนนี้โบก็ง่วงนอนมากๆห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเราจะทำยังไงกันดีคุณกิ๊กเห็นท่าทางของโบแบบนั้นเขาก็เลยบอกเธอไปว่างั้นออกไปข้างนอกกันไหมไปขับรถเล่นกันก่อนแล้วค่อยเข้ามาตอนเช้าด้วยความที่พวกเขาเช็คอินกัน3 วัน 2 คืนอยู่แล้วทั้งคุณกิ๊กและโบต่างก็พากันเดินออกมาข้างนอกห้องแต่ระหว่างที่พวกเขาก้าวเท้าออกมาจากนอกประตูก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังมาจากในห้องอีกครั้งพี่อย่าทำหนูพี่อย่าทำหนู
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนอีก2 นัดทั้ง2 คนรีบเดินตรงมาที่ลิฟต์ให้ไวที่สุดก่อนที่จะขับรถออกไปข้างนอกกันเวลาผ่านไปจนถึง7 โมงเช้าคุณกิ๊กขับรถกลับมาที่โรงแรมเขาตั้งใจจะเดินไปถามพนักงานตรงๆเลยว่าห้องที่เขาพักมันเกิดอะไรขึ้นและพอจะมีห้องพักอื่นว่างไหมเขาอยากจะย้ายห้องแต่โบก็บอกไปว่าไม่เป็นอะไรหรอกตอนนี้ก็กลางวันแล้วไม่น่าจะมีอะไรคุณกิ๊กและโบก็ได้เข้าไปนอนในห้องกันตั้งแต่7 โมงจนตื่นมาอีกทีก็ช่วงบ่ายพวกเขาก็ได้อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกอีกครั้งรอบนี้พวกเขาเดินทางกลับมาที่โรงแรมประมาณ5 ทุ่มคุณกิ๊กตัดสินใจเปิดไฟในห้องและทีวีทิ้งไว้ตั้งใจว่าจะนอนทั้งแบบนั้นหลังจากที่พวกเขาทำธุระส่วนตัวจนเสร็จแล้วก็เข้านอนไปได้สักพักจนเวลาผ่านไปถึงตี 1กว่าคุณกิ๊กเองก็กำลังจะเคลิ้มจะหลับแต่เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งพอเขาได้ยินเสียงประตูห้องและประตูเสื้อผ้าเปิดปิดอยู่หลายครั้งรวมถึงมีเสียงเหมือนคนเอาอะไรบางอย่างมากรีดที่บานกระจกห้องนอนแต่พอเขาตื่นขึ้นมามองทั้งประตูห้องและประตูตู้เสื้อผ้ากลับถูกปิดไว้ตามปกติในขณะที่เสียงยังคงดังอยู่แบบนั้นตัวเขาเองก็สับสนมากๆเพราะเสียงมันดังอยู่ในห้องโบที่นอนอยู่ข้างๆหันมาบอกคุณกิ๊กว่ากิ๊กโบไม่ไหวแล้วนะเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคุณกิ๊กเลยตัดสินใจจูงมือโบไปจากห้องแล้วก็พากันเดินไปด้านหลังโรงแรมพร้อมกับยกมือไหว้ศาลเจ้าที่เพราะเขาลืมไปว่าก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้บอกกับเจ้าที่เจ้าทางคุณกิ๊กบอกกับศาลไปว่าขออย่าให้มีวิญญาณอะไรก็ตามมารบกวนพวกเขาให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยไปคุ้มครองดูแลพวกเขาหน่อยพอไหว้เสร็จทั้ง 2ก็กลับเข้าไปนอนในห้องเหมือนเดิมตอนนี้ในห้องเงียบสนิทคุณกิ๊กคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วจนเวลาผ่านไปถึงตี 2กว่าอยู่ๆก็มีเสียงคนเคาะประตูห้องคุณกิ๊กมองไปดูนาฬิกาก็สงสัยว่าพนักงานโรงแรมหรือเปล่าแต่พนักงานจะมาเคาะอะไรเวลานี้ด้วยความที่โรงแรมก็ไม่มีตาแมวคุณกิ๊กเลยเดินไปที่หน้าประตูห้องแล้วก็เปิดประตูเพื่อที่จะดูว่าใครมาเคาะและตอนนั้นเขาก็ถึงกับสะดุ้งสิ่งที่เขาเห็นคือผู้หญิงสวมชุดนอนสีน้ำตาลกำลังยืนก้มหัวอยู่หน้าห้องคุณกิ๊กบอกว่าลักษณะผู้หญิงคนนี้ก็ดูเหมือนคนปกติตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นห้องอื่นมาเคาะห้องผิดหรือเปล่าเขาเลยถามเธอไปว่าขอโทษนะครับมาหาใครล่ะครับแต่เธอก็ไม่ยอมพูดขอโทษนะครับไม่ทราบว่าเคาะผิดห้องหรือเปล่าเธอยังคงเงียบอยู่แบบนั้นคุณกิ๊กคิดในใจว่าอะไรของผู้หญิงคนนี้มาเคาะห้องแล้วก็ไม่พูดไม่จาเขาเลยบอกเธอไปว่าขออนุญาตปิดประตูห้องนะครับจากนั้นเขาก็ปิดประตูแล้วก็กลับไปที่เตียงเหมือนเดิมโบก็เห็นเหมือนกันกับคุณกิ๊กเธอเลยบอกไปว่าผู้หญิงคนนั้นเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคุณกิ๊กเลยบอกว่าเขาก็ถามไปแล้วแต่เธอก็ไม่ยอมตอบตอนนี้ทั้ง2 คนต่างก็นอนไม่หลับกันตั้งใจจะตื่นมาดูทีวีแล้วก็เล่นมือถือรอให้ถึงเช้าก็ค่อยเช็คเอาท์ทีเดียวระหว่างที่เล่นมือถือไปได้สักพักเวลาก็ผ่านไปจนถึงตี 4อยู่ๆโบก็พูดขึ้นมาว่ากิ๊กโบยังไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นเดินออกจากประตูห้องเราเลยกิ๊กไปดูหน้าประตูหน่อยเธอไปแล้วยังคุณกิ๊กเลยค่อยๆเดินไปที่หน้าประตูหลังจากที่เปิดประตูออกเขาถึงกับผงะเพราะผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ท่าเดิมตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆเขาคิดในใจว่าหรือจะเป็นอย่างที่โบพูดผู้หญิงคนนี้อาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าด้วยความเป็นห่วงเขาเลยพูดขึ้นไปว่าคุณครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าถึงมายืนอยู่ตรงนี้คุณอยู่ห้องไหนครับเข้ามาพักข้างในห้องผมก่อนไหมครับแต่เธอก็ไม่ตอบอะไรได้แต่ยืนก้มหน้าอยู่แบบนั้นคุณกิ๊กค่อยๆมองที่ตัวผู้หญิงคนนั้นช้าจนเขาก้มมองไปที่เท้าของเธอเห็นว่าเธอไม่ได้สวมรองเท้ามาด้วยและสิ่งที่เขารู้สึกแปลกก็คือที่เธอยืนอยู่ตอนนี้เหมือนขาเธอไม่ได้เหยียบพื้นแต่เหมือนขาเธอลอยห่างจากพื้นประมาณ2 เซนคุณกิ๊กเริ่มใจสั่นพยายามเรียกเธออีกครั้ง
คุณครับเข้ามาในห้องก่อนไหมครับมีอะไรคุยกับพวกผมได้นะครับและในตอนนั้นเองกิ๊กก็ค่อยๆยื่นมือพยายามจะไปจับแขนของเธอเพื่อพิสูจน์ว่าเธอเป็นคนจริงๆหรือเปล่าในขณะที่มือของคุณกิ๊กกำลังยื่นไปแตะตัวเธออยู่นั้นอยู่ๆโบก็ตะโกนเรียกเขากิ๊กคุณกิ๊กรีบหันกลับไปมองโบทันทีจากนั้นโบก็เดินเข้ามาหาที่หน้าประตูพร้อมกับพูดว่ากิ๊กยืนคุยกับใครคุณกิ๊กก็บอกว่าน้องผู้หญิงที่มาเคาะห้องเราก่อนหน้านี้ไงตอนนี้น้องยังยืนอยู่เลยไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าโบพยายามเชงเง้อมองไปด้านหลังของคุณกิ๊กไหนไม่เห็นมีใครนะพอโบพูดจบคุณกิ๊กก็รีบหันกลับไปที่หน้าประตูทันทีปรากฏว่าตอนนี้ที่หน้าประตูห้องเขามีแต่ความว่างเปล่าด้านหน้าของเขามีแต่ทางเดินตรงไปที่ลิฟต์ซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้เขายังเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าห้องจริงๆคุณกิ๊กพยายามบอกโบไปว่าเมื่อกี้เธอยืนอยู่ตรงนี้จริงๆนะโบเลยบอกว่าให้เขารีบปิดประตูแล้วก็ขึ้นมานอนได้แล้วมีอะไรค่อยคุยกันพรุ่งนี้คุณกิ๊กเองก็เริ่มรู้สึกเพลียจนเผลอหลับไปอีกทีตอนไหนก็ไม่รู้เขาตื่นขึ้นมาประมาณ9 โมงกว่ารีบทำธุระส่วนตัวแล้วก็เก็บของเตรียมจะเช็คเอาท์โบได้เล่าให้คุณกิ๊กฟังว่าเมื่อคืนนี้เธอฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาเข้าฝันผู้หญิงคนนั้นสวมชุดนอนสีน้ำตาลเป็นคนเดียวกันกับที่เธอเห็นมาเคาะประตูห้องตอนแรกผู้หญิงคนนั้นบอกว่าช่วยมาทำบุญให้เธอหน่อยเธอเจ็บปวดและทรมานมากๆอยากไปผุดไปเกิดแล้วเธอก็บอกว่าห้องนี้เป็นห้องของเธอเป็นเจ้าของห้องนี้พอโบเล่าจบคุณกิ๊กก็เห็นว่าที่เตียงมีรอยอะไรแปลกๆสีแดงพอมองเข้าไปใกล้ๆรอยนั้นเป็นเหมือนกับมือที่เปื้อนเลือดแล้วก็เอามือมาป้ายที่ผ้าปูเตียงด้วยความสงสัยว่ารอยนี้มันมาได้ยังไงเพราะก่อนที่จะเข้าห้องมาเขาก็เช็คแล้วว่าที่เตียงมันไม่มีอะไรผิดปกติโบเลยให้คุณกิ๊กเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเพราะถ้าเป็นเลือดจริงๆสีแดงก็จะจางออกแต่ถ้าเป็นหมึกสีแดงก็จะหลุดออกยากพอคุณกิ๊กเอาผ้ามาเช็ดปรากฏว่าสีแดงจางหลุดออกมาจริงๆพวกเขาทั้ง2 คนถึงกับรีบลงมาเช็คเอาท์คุณกิ๊กหันไปคุยกับพนักงานโรงแรมว่าน้องพี่ถามตรงๆเลยนะห้องที่พี่พักมันมีอะไรกันแน่เมื่อคืนพี่โดนผีหลอกมาถ้าน้องยอมเล่าให้พี่ฟังพี่จะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครแต่ถ้าน้องไม่เล่าพี่มีเพื่อนที่ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมถ้าพี่เล่าให้เพื่อนฟังโรงแรมน้องเสียชื่อเสียงแน่ๆก่อนที่น้องที่เป็นพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งจะรีบเข้ามาหาแล้วก็พูดว่าพี่ขอโทษจริงๆนะพี่ขอโทษที่เลือกห้องนี้ให้พี่2 คนเพราะวันที่จองมาลูกค้ายังออกกันไม่ครบแล้วคนที่จองก็บอกว่าอยากได้ชั้น3ซึ่งมันเหลือแค่ห้องนี้ห้องเดียวจริงๆต้องขอโทษพวกพี่ๆด้วยส่วนเรื่องที่พวกพี่ๆเจอมาจริงๆแล้วห้องที่พี่นอนมันเคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมมาก่อนย้อนกลับไปเมื่อปี48ช่วงนั้นเป็นข่าวดังมากๆในจังหวัดเชียงใหม่มีเสียหนุ่มใหญ่คนหนึ่งได้เข้าไปพัวพันกับเด็กร้านคาราโอเกะแล้วก็ได้พาผู้หญิงเข้ามาที่นี่ซึ่งเหมือนว่าเสียจะส่งเสียให้เด็กคนนี้เพราะตอนนั้นผู้หญิงก็ได้หอบเสื้อผ้าและก็ชุดนอนมาด้วยแล้วระหว่างที่กำลังจะมีความสัมพันธ์กันเหมือนเสียจะชอบมีอะไรที่มันพิสดารแต่ตัวผู้หญิงก็ไม่ยอมเขาเลยใช้ปืนที่พกมายิงไปที่ร่างของผู้หญิงคนนั้น2 นัดซึ่งในที่เกิดเหตุก็มีปืนเก็บเสียงอยู่1 กระบอกทำให้รอบๆห้องไม่มีใครได้ยินก่อนจะเอาศพไปยัดไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วเสียก็หนีออกไปจากห้องในคืนนั้นจนกว่าแม่บ้านจะรู้อีกทีก็เป็นเช้าวันถัดไปเพราะตอนนั้นมีคราบเลือดไหลออกมาจากห้องแม่บ้านรีบไปหยิบกุญแจห้องมาเปิดก็เห็นว่าเลือดนั้นไหลออกมาจากตู้เสื้อผ้าพอเปิดตู้ออกมาดูแม่บ้านก็ถึงกับกรีดร้องลั่นห้องเพราะเธอเจอศพผู้หญิงนั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าซึ่งชุดที่เธอใส่ตอนที่เธอตายก็คือชุดนอนสีน้ำตาลคุณกิ๊กอยากรู้ว่าที่แม่บ้านเล่าให้ฟังเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเขาเลยให้เพื่อนที่เป็นนักข่าวในจังหวัด
ช่วยเช็คประวัติโรงแรมนี้ให้ดูปรากฏว่าที่โรงแรมนี้ก็มีเหตุการณ์นั้นจริงๆซึ่งเป็นข่าวดังมากในจังหวัดเชียงใหม่ช่วงนั้นและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณกิ๊กได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ